ณดินแดนแห่งหนึ่งมีความฝันเล็กๆอยู่ผู้คนต่างลืมถึงตัวตนของมันเพราะมันเป็นแค่ความฝันเล็กๆเท่านั้นเจ้าความฝันตัวน้อยเลยคิดขึ้นว่าไม่อยากหายไปเลยต้องทำยังไงให้ทุกคนฝันถึงฉันกันนะเจ้าความฝันได้แต่คิดแล้วคิดอีกจนมันนึกขึ้นได้ว่างั้นก็ครอบนามนุษย์ด้วยความฝันซะเลยสิจากนั้นฉันก็จะได้สร้างโลกใหม่ของฉันขึ้นมาซาดริบูปลาฮานีเกอร์ลิสของวันเดอร์แลนด์ดาบในมือเป็นของคู่ใจจะไม่เคยกลัวสิ่งใดกวาดไว้คงทำลายทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความโกรธาจนทางเดินยังไปด้วยสีโลหิตที่ยังลงไหลเธอและลิสกลับลงไปในป่าลึกจงจำได้อิสระแต่พัฒนาการแห่งบาปเธอจะเจอเขาออกจากป่าถูกปิดตายเอาไว้และก็ไม่มีใครได้พบที่เห็นเธอจากนั้นเลยชายรำบางผู้นี้คืออลิสในโลกวันเดอร์แลนด์กล่อมผู้คนด้วยเสียงนุ่มนวลที่ขับร้องผ่านบทเพลงชายหรือหญิงเมื่อได้ยินความไพเราะอันประหลาดต่างพลันโดนเขาครอบงำด้วยความชั่วร้ายที่กล่อมกลายถ้าว่าอลิสนั้นกล่าวชีวิตดับสิ้นสูญโดนยิงกลางศีรษะระหว่างการแสดงกำลังดำเนินท่ามกลางฝูงชนที่ยังยืนดูอยู่ตรงนั้นช่างดูงดงามราวกับไม้งามที่กำลังร่วงโรยเด็กสาวผู้เลอชมนี่คืออลิสของวันเดอร์แลนด์ร่างกายเธอช่างแสนวิไลผู้คนพากันลงไหลโลกใช้พวกคนมากมายให้ต้องหมดในความงดงามจากนั้นพวกเขาก็สร้างอาณาจักรให้เธอปกครองถ้าว่าอลิสนั้นกลับจมลงในฝันร้ายกลายเป็นคนที่กลัวความตายเมื่ออยู่ในยุคทันมันลายเธอยังคงเป็นราชินีแห่งอาณาจักรนี้พบเธอต้นกุหลาบที่มีงาเลี้ยงน้ำชาบัดเชิญจากราชินีที่ส่งมาให้พวกเราคือไพ่โพแดงรูปหัวใจสองพี่น้องคู่นี้คืออลิสในโลกวันเดอร์แลนด์เดินทางไปทุกคนทุกแห่งสำรวจด้วยความอยากรู้และทั้งสองได้พบเจอโลกอันสุดพิลึกมากมายผ่านประตูไปหลายบานเพื่อจะไปถึงยังจุดหมายคนพี่เป็นคนดื้อดึงเข้มแข็งคนน้องเป็นคนฉลาดนะใครถ้าว่าพวกเรากลับอยู่ใกล้ชิดกับอลิสเบอร์หนึ่งมากไปไม่มีใครที่ตื่นออกจากความฝันนั้นได้เลยจำต้องวนเวียนข้างในฝันร้ายนี้ตลอดกาล